ขอวยพรให้คู่บ่าวสาวนะคะมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ฝากเจ้าบ่าวด้วยว่าเจ้าสาวเป็นน้องของพี่ก็ช่วยดูแลแล้วก็ทนุถนอมกันมีอะไรก็พูดด้วยเหตุผลนะคะพี่ก็มีน้องสาวแค่คนเดียวก็ฝากดูแลน้องด้วยเพราะว่าน้องเป็นคนที่จะรักมากๆเลยค่ะดีใจด้วยนะกวางเรามาหาที่พิจิตรแล้วนะยังไงขอให้มีความสุขนะเซอร์ไพรส์มากเลยที่รู้ว่ากวางแต่งงานเพราะว่ากวางไม่ค่อยเล่าอะไรให้ฟังเลยแต่ว่าแบบยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆครองรักกันแบบไม่มีเรื่องอะไรต้องทะเลาะกันแล้วก็เข้าใจกันนะคะกวางเป็นเพื่อนคนแรกในกลุ่มเลยนะที่ได้แต่งงานเป็นดีใจด้วยนะขอให้กวางกับพี่ชายมีแต่ความสุขสมหวังในทุกเรื่องนะคะอยากได้อะไรก็ขอให้ได้นะอยู่รักกันกลมเกลียวมีแต่ความสุขสมหวังตลอดไปเลยค่ะก็วันนี้รู้สึกดีใจมากนะคะที่เพื่อนสาวที่เรียนกันมาตั้งแต่ปีหนึ่งอะค่ะเป็นสองเป็นฝาแต่งงานก็ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆนะก็หวังว่าทั้งคู่ก็รักกันยาวนานนะแล้วก็มีน้องไวๆก็รู้สึกดีใจนะคะแหววแต่เอ้ยกวางสับสนกวางแต่งงานแล้วเนาะคนที่สองของกลุ่มเราก็มีความสุขมากๆนะคะขอให้กันกับพี่ใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขนะคะแล้วก็ทั้งสองคนก็เป็นคนนี้ก็ขอให้ชีวิตคู่ดำเนินไปด้วยดีค่ะขอบคุณค่ะเธอเข้าใจกันใช่ไหม
จิตใจปิดตายทุกอย่างเสมอมาถ้ามันเป็นกุญแจที่หายเป็นมันคนใจไขประตูให้ฉัน